Bà sư đấy bom ồn tiếng đại cái pung tu sanaในคลิปวิดีโอมวยนี้อะไรนี้ยังกระพงตะเรียบจอมเจ้าหน้าเตอคางกระพงชนางบาเตอได้อาสตีเดมือไงนี่ไงตัดจังยังน้อมในตะเลแค่เพราะไงก็แต่มือได้ในอาสตีพอ Thank you.